ในความฝันของจินชิอดีตจักรพรรดิพยายามจะมอบผลึกสีเหลืองนี้ให้กับจินชิซึ่งก็มีปริศนาตรงที่ว่าผลึกสีเหลืองนี้คืออะไรและให้จินชิเอาไว้เพื่ออะไรซึ่งดูแล้วมันก็น่าจะมีความสำคัญพอสมควรไม่อย่างนั้นอดีตจักรพรรดิคงไม่ถ่อมาถึงวังหลังเพื่อเอามาให้จินชิเป็นแน่จนกระทั่ง EP ที่33ของอนิเมะได้ออกมาก็ได้มีการเฉลยเหตุผลนี้ขึ้นซึ่งผลึกนี้เป็นข้อความบางอย่างที่ได้ฝากเอาไว้ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงข้อความนี้ข้อความที่อดีตจักรพรรดิอยากจะฝากเอาไว้ว่ามันคืออะไรและฝากถึงใครแต่ขอบอกไว้ก่อนว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งและตราตรึงใจมากเลยทีเดียวเราไปเริ่มกันเลยซึ่งในตอนแรกที่อดีตจักรพรรดิได้ยื่นผลึกสีเหลืองๆนี้ให้กับจินชิแน่นอนว่าทั้งตัวจินชิแล้วก็เราซึ่งเป็นผู้ดูจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรซึ่งตัวผมเองก็ได้แต่สันนิษฐานไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าผลึกสีเหลืองๆนี้อาจจะเป็นวัตถุมีค่าบางอย่างคล้ายๆกับพวกทองหรือพวกหยกอดีตจักรพรรดิอาจจะอยากให้สิ่งนี้ให้จินชิพกเอาไว้เพราะมันก็ไม่แปลกที่พ่อจะให้ของขวัญกับลูกชายสักชิ้นหนึ่งหรือถ้ามากไปกว่านั้นผลึกนี้อาจจะเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงชนชั้นสูงยกตัวอย่างเช่นจักรพรรดิก็จะมีตราหยกเพื่อแสดงอำนาจหรือถ้าเป็นขุนนางชั้นสูงก็จะมีกระบี่หรือสิ่งของเพื่อแสดงตัวตนก็เลยพานคิดไปว่าไอ้เจ้าผลึกนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แสดงสัญลักษณ์หรืออำนาจอะไรบางอย่างก็เป็นได้นี่เป็นสิ่งที่คิดในตอนที่เนื้อเรื่องยังไม่เฉลยแต่ใน EP ที่33ของอนิเมะเราจะได้รู้เรื่องราวระหว่างพระพันปีอันชิกับอดีตจักรพรรดิว่าทั้งคู่มีความเป็นมายังไงเพราะอดีตของจินชิก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่เรื่อยมาซึ่งใน EP ที่33มันก็จะไปเข้าเรื่องราวดราม่าที่เคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้อดีตจักรพรรดิผู้น่าเวทนากลัวผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่นั่นก็เพราะความหลังฝังใจโดนแม่บีบบังคับบงการใช้เป็นหุ่นเชิดบวกกับส่วนที่ไม่มีในเนื้อเรื่องแต่ผู้เขียนอาจารย์นัสึได้อธิบายใน X เอาไว้ว่าการที่จักรพรรดินีแม่ของอดีตจักรพรรดิคอยตามติดลูกเป็นเงาแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าใจร้ายใจดำอะไรแต่นางต้องการที่จะปกป้องลูกชายซึ่งเป็นสิ่งที่จักรพรรดินีไม่สามารถทำได้ในตอนที่อดีตจักรพรรดิยังเป็นแค่องค์ชายน้อยอยู่ซึ่งเรื่องราวตรงนี้ก็จะเป็นความหลังฝังใจเป็นปมของจักรพรรดินีเหมือนกันที่ไม่สามารถปกป้องลูกได้แต่ด้วยความที่อยากจะชดใช้สิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในอดีตพอมาถึงตอนนี้จักรพรรดินีก็เลยปกป้องลูกชายอย่างสุดขีดจนทำให้อดีตจักรพรรดิเนี่ยอ่อนแอเป็น PTSD กับผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่อดีตจักรพรรดิสามารถใช้ชีวิตปกติพูดคุยกับผู้หญิงได้เพียงแค่เด็กผู้หญิงเท่านั้นซึ่งคำว่าเด็กผู้หญิงเป็นเพียงเด็กผู้หญิงระดับชั้นประถมแค่นั้นเองทำให้อดีตจักรพรรดิเลือกสนมที่เป็นเด็กชั้นประถมแบบนี้เรื่อยมาจนกระทั่งมีวันหนึ่งมีพระสนมเข้ามาใหม่ในวันที่อดีตจักรพรรดิจะต้องพบเจอกับพระสนมนี้เป็นครั้งแรกซึ่งพระสนมคนนี้ไม่ใช่เด็กๆแล้วแน่นอนว่าอดีตจักรพรรดิต้องกลัวพระสนมคนนี้อย่างแน่นอนเมื่อพระสนมเดินมาจับแขนอาการ PTSD ก็กำเริบอดีตจักรพรรดิสะบัดแขนจนพระสนมคนนี้กระเด็นไปเลยส่วนอดีตจักรพรรดิได้แต่ไปหลบที่มุมห้องกลัวจนตัวสั่นน้ำตาไหลสภาพที่ออกมาหมดความเป็นจักรพรรดิโดยสิ้นเชิงแต่แล้วนางกำนันของพระสนมคนนี้ก็ได้เดินเข้าไปหาอดีตจักรพรรดิซึ่งนางกำนันคนนี้ยังเป็นแค่เด็ก10 ขวบหน้าตาน่ารักเดินเข้าไปจับแขนอดีตจักรพรรดิแล้วถามด้วยความห่วงใยว่าท่านเป็นอะไรหรือเปล่าอดีตจักรพรรดิก็เลยถูกใจนางกำนันคนนี้แล้วก็มีลูกด้วยกันเป็นลูกชาย1 คนนางกำนันคนนี้ก็คือพระพันปีอัญชิในปัจจุบันนั่นเองแต่แล้วพออัญชิเริ่มที่จะโตขึ้นรูปลักษณ์ไม่ได้เป็นเด็กประถมเหมือนเดิมจักรพรรดิองค์ก่อนก็ไม่เสด็จมาหาอีกเลยมีอยู่วันหนึ่งอัญชิได้ไปเห็นอดีตจักรพรรดิพูดคุยแตะเนื้อต้องตัวกับพระสนมคนอื่นซึ่งเป็นเด็กทำให้เริ่มมีอารมณ์คับแค้นใจขึ้นมาทั้งที่ตัวเองอยู่ที่นี่แท้ๆเดินผ่านกันอดีตจักรพรรดิยังไม่ทักไม่พูดสักคำแต่กลับไปพูดไปคุยไปสัมผัสเด็กๆได้อัญชิจะไม่ยอมโดนลืมแบบนี้เด็ดขาดก็เลยตามอดีตจักรพรรดิเข้าไปถึงห้องข่มขู่อดีตจักรพรรดิลงมือเองจนมีลูกกับอดีตจักรพรรดิอีก1 คนซึ่งอดีตจักรพรรดิที่กลัวผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วโดนอัญชิบุกเข้าไปหาถึงห้องแถมยังมีอะไรกันด้วยอีกทำให้อดีตจักรพรรดิคุ้มคลั่งเป็นบ้าแล้วก็เก็บตัวอยู่ในห้องหนึ่งตลอดมาไม่ยอมออกจากห้องนี้เลยโดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุการณ์ก็ล่วงเลยมาจนอัญชิได้ขึ้นเป็นแม่ของแผ่นดินและอดีตจักรพรรดิที่ตายไปโดยทุกอย่างก็คงค้างคาอยู่แบบนั้นจนวันหนึ่งเรื่องทุกอย่างก็ได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาในวันที่พระพัน
ปีอัญชิเดินทางมาหาเมาเมาเพราะอยากให้เมาเมาช่วยคลี่คลายปริศนาให้หนึ่งอย่างนั่นก็คือการที่ร่างของอดีตจักรพรรดิไม่เน่าเปื่อยแม้ว่าจะตายมาตั้งนานแล้วพระพันปีอัญชิสงสัยว่านั่นคือคำสาปที่พระพันปีได้ทรงสาปอดีตจักรพรรดิไว้หรือเปล่าเพราะพระพันปีบอกว่าเกลียดอดีตจักรพรรดิจนถึงขนาดสาปแช่งให้ตายอยู่ทุกวันซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุผลที่พระพันปีบอกว่าอยากจะรู้เรื่องราวของคำสาปเนี่ยเป็นเหตุผลที่แท้จริงหรือเปล่าหรือพระพันปีอยากรู้เรื่องอื่นมากกว่ากันแน่แต่เอาเรื่องคำสาปมาเป็นข้ออ้างกุญแจที่จะไขปริศนาทุกอย่างนี้อยู่ในห้องที่อดีตจักรพรรดิหนีไปหลบอยู่ในนั้นหลังจากที่โดนอัญชิข่มขู่แล้วไม่ยอมออกมาอีกเลยซึ่งในห้องนี้ได้เก็บความลับของอดีตจักรพรรดิไว้ความลับที่ไม่ยอมเปิดเผยให้ใครรู้นั่นก็คืองานอดิเรกของอดีตจักรพรรดิที่ชอบวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจซึ่งการที่ไม่ยอมเปิดเผยให้ใครรู้เลยน่าจะเป็นเพราะค่านิยมในสมัยก่อนจักรพรรดิผู้เป็นประมุขของบ้านเมืองควรที่จะมีรูปลักษณ์ภายนอกที่เข้มแข็งงานอดิเรกควรจะเป็นงานอดิเรกที่ดูบู๊สักหน่อยอย่างเช่นการล่าสัตว์การฝึกอาวุธหรืออะไรก็ได้ที่มันดูเป็นผู้ชายและแสดงความแข็งแกร่งความเป็นผู้นำออกมาได้มากๆแต่การวาดรูปหงุมหงิมแบบนี้คงจะเป็นเรื่องราวที่ดูว่าอ่อนแอเลยไม่อยากให้ขุนนางหรือประชาชนรู้เรื่องนี้จนต้องเก็บเป็นความลับนี่ก็สะท้อนความยากลำบากในการเป็นจักรพรรดิอีกมุมหนึ่งเหมือนกันเมาที่สังเกตเห็นผนังในห้องดูแปลกๆก็เลยขอรื้อผนังออกมาปรากฏว่าข้างในผนังเป็นรูปวาดที่อดีตจักรพรรดิได้วาดเอาไว้ในรูปเป็นผู้หญิงทั้งหมด6คนคนที่อยู่ตรงกลางใส่ชุดสีเหลืองเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ส่วนอีก5คนที่เหลือเป็นเด็กๆดูท่าทางจะเป็นพระสนมของอดีตจักรพรรดิส่วนผู้หญิงใส่ชุดสีเหลืองที่อยู่ตรงกลางเมาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจักรพรรดินีแม่ของอดีตจักรพรรดิแต่ตรงนี้ก็ทำให้เมาได้คำตอบที่พระพันปีอัญชิสงสัยนั่นก็คือทำไมร่างของอดีตจักรพรรดิถึงไม่เน่าเสียไปนั่นก็เป็นเพราะผลึกปริศนาสีเหลืองที่อดีตจักรพรรดิพยายามที่จะเอามาส่งให้จินชินั่นแหละไอ้เจ้าผลึกที่ว่านี้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นหินที่มีค่าไม่ได้มีราคาแล้วก็ไม่ได้บ่งบอกผู้สูงศักดิ์แต่อย่างใดมันคือหินสยองหวงซึ่งหินสยองหวงได้ถูกใช้ในประวัติศาสตร์จีนในหลากหลายศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทางการแพทย์ในตำราการแพทย์แผนจีนโบราณเชื่อว่าหินสยองหวงมีคุณสมบัติช่วยขับพิษฆ่าเชื้อและไล่แมลงได้มักจะถูกบดเป็นผงแล้วใช้เป็นส่วนผสมของยาหรือถ้าไปทางไสยศาสตร์หน่อยก็ยังเป็นเครื่องรางใช้ไล่พูดผีปีศาจมีความเชื่อว่าหินสยองหวงสามารถไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปได้ในเทศกาลตวนอู่หรือเทศกาลไหว้ป้าจ่างผู้คนจะใช้ผงหินสยองหวงผสมในเหล้าหรือใช้ทาตามผิวหนังเด็กเพื่อป้องกันโรคภัยและไล่วิญญาณร้ายหรือในทางงานศิลปะหินสยองหวงยังถูกเอามาใช้ในการทำสีเหลืองในจิตรกรรมจีนโบราณด้วยซึ่งจะมีการนำมาทำเป็นเม็ดสีสำหรับวาดภาพและจิตรกรรมจีนหินสยองหวงจะถูกบดเป็นผงและนำมาใช้เป็นเม็ดสีในการเขียนภาพเช่นเดียวกับที่อดีตจักรพรรดิเอามาเป็นสีในการวาดรูปนี้สีเหลืองที่เห็นที่เป็นชุดของผู้หญิงในรูปก็มาจากผงหินสยองหวงซึ่งสีที่ได้จะเป็นสีเหลืองส้มสดใสออกมาดูสวยงามทำให้เป็นที่นิยมใช้ในการวาดภาพจีนโบราณนอกจากนั้นยังสามารถใช้ทำสีของเครื่องเคลือบและเครื่องปั้นดินเผาได้ด้วยและบ่อยครั้งจะอยู่ในงานตกแต่งในพระราชวังซึ่งเจ้าหินสยองหวงนี้แหละมีฤทธิ์เป็นสารหนูซึ่งเมื่ออดีตจักรพรรดิวาดรูปก็จะสูดสารหนูในหินสยองหวงนี้เข้าไปเรื่อยๆเมื่อสารพิษสะสมอยู่ในตัวจนวันหนึ่งสารพิษมีมากเข้าก็จะออกฤทธิ์ทำให้อดีตจักรพรรดิตายไปด้วยพิษของสารหนูซึ่งสารหนูมีส่วนทำให้ร่างของอดีตจักรพรรดิไม่เน่าเปื่อยอีกด้วยทีนี้กลับมาถึงเหตุผลที่อดีตจักรพรรดิพยายามที่จะมอบหินสยองหวงนี้ให้กับจินชิซึ่งหินสยองหวงเป็นข้อความที่อดีตจักรพรรดิต้องการที่จะส่งมันให้กับอัญชิเมาเข้าใจว่าผู้หญิงใส่ชุดสีเหลืองที่อยู่ในรูปวาดคือจักรพรรดินีแต่จริงๆแล้วอดีตจักรพรรดิเคยวาดรูปให้กับอัญชิในตอนที่อัญชิยังเป็นเด็กอยู่รูปหนึ่งในรูปนั้นอัญชิที่เป็นเด็กน้อยน่ารักอยู่ในชุดสีเหลืองซึ่งเราจะเห็นว่าเรื่องราวของอัญชิแล้วก็อดีตจักรพรรดิดูจะไม่ค่อยลงรอยดูว่าอัญชิจะเกลียดแล้วก็สาปแช่งอดีตจักรพรรดิอยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วอัญชิรักอดีตจักรพรรดิและต้องการความรักจากอดีตจักรพรรดิด้วยเช่นกันซึ่งในตอนแรกที่อัญชิเข้าไปหาอดีตจักรพรรดิอาจจะเป็นเพราะความทะเยอทะยานของนางแต่ดูจากเหตุการณ์แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนางก็ได้มีความผูกพันกับอดีตจักรพรรดิขึ้นมาเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนที่อัญชิเห็นอดีตจักรพรรดิเข้าไปพูดคุยหยอกล้อยิ้มให้กับเ
เด็กพระสนมอันชิดูโกรธมากซึ่งแน่นอนถ้าตัวเองจะโดนแย่งตำแหน่งหรือจะถูกลืมยังไงก็ต้องโกรธเป็นแน่แต่สำหรับอันชิแล้วผมว่ามีเหตุผลมากกว่านั้นที่ทำให้อันชิต้องโกรธนั่นก็คืออันชิอยากให้อดีตจักรพรรดิมาสนใจแค่ตัวเธอแค่เพียงผู้เดียวถึงได้ขนาดฟิลขาดบุกเข้าไปหาอดีตจักรพรรดิห้องนอนแล้วมีลูกด้วยกันอีก1 คนซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าเรื่องราวระหว่างอันชิและอดีตจักรพรรดิมันจบลงแค่นั้นเพราะทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดคุยกันอีกเลยแต่เมื่อดูจากการที่อดีตจักรพรรดิพยายามที่จะให้หินสยองหวงซึ่งเป็นตัวแทนของสีเหลืองในชุดของอันชิโดยมอบให้กับจินชิแล้วแสดงว่าอดีตจักรพรรดิมีความรู้สึกต่ออันชิมากกว่าการเป็นสนมธรรมดาสังเกตว่าในรูปวาดซึ่งเมาคิดว่าเป็นจักรพรรดินีซึ่งจริงๆแล้วเป็นรูปวาดของอันชิในรูปอันชิเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นก็แสดงให้เห็นว่าอดีตจักรพรรดิรักในตัวอันชิมาตลอดถึงแม้ว่าจะไม่เคยบอกและไม่กล้าเข้าใกล้อันชิเลยก็ตามเพราะฉะนั้นหินสยองหวงที่อดีตจักรพรรดิอุตส่าห์ถ่อเอามาให้จินชิคงจะเป็นจดหมายรักที่อยากจะมอบให้กับอันชิแต่ด้วยความกลัวผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ก็เลยฝากจินชิเพื่อที่ว่าจินชิจะได้เอาไปให้อันชิแทนแต่ปริศนานี้มันก็ล่วงเลยมาหลายปีถ้าไม่ได้เมาก็คงจะไม่ได้มีการสำรวจห้องนี้อย่างละเอียดแล้วก็คงจะไม่ได้รู้เรื่องนี้แน่นอนซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันในซีซั่นแรกผมเคยยกฉากลาการฟงเชนเป็นฉากที่ซึ้งที่สุดในซีซั่นแรกซึ่งถ้าเป็นซีซั่น2ฉากนี้ก็คงเป็นฉากที่ซึ้งที่สุดในซีซั่น2เหมือนกันต้องยอมรับเลยว่าอาจารย์นัทสึเขียนเรื่องราวได้ครบทุกรสทุกอารมณ์จริงๆขอบคุณทุกคนที่อยู่กันถึงตรงนี้ขอบคุณสมาชิกเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แยกย้าย